เขาคือชายผู้เสาะหาดวงวิญญาณอันสิ้นหวังของมนุษย์เขาคือชายผู้เติมเต็มความปรารถนาให้กับจิตใจผู้คนเขาคือชายผู้เป็นขวัญใจของเหล่า AI สปอยการ์ตูนทั้งหลายชายคนนี้คือใครคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันครับ私の名はモグロ福蔵。人呼んで笑うセールスマン。ただのセールスマンじゃございません。私の取り扱う品物は心。人間の心でございます。โมกุโร่ฟุกุโซเป็นตัวละครเอกจากมังงะสยองขวัญเรื่องวาระอุเซลแมนหรือพ่อค้าเสียงหัวเราะที่ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกในปี 1968 โดยนักเขียนระดับตำนานอย่างอาจารย์โมโตโอะอาบิโกะก่อนที่จะถูกนำมาดัดแปลงเป็นอนิเมะครั้งแรกในปี 1989 จำนวนตอนทั้งหมด 127 ตอน รวมไปถึงอนิเมะรีเมคและสื่อเวอร์ชั่นคนแสดงในภายหลัง โดยเรื่องเนี่ยจะเกี่ยวกับโมกุโระพนักงานขายสุดลึกลับที่ชอบตระเวนไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อเติมเต็มความปรารถนาในใจของผู้คนโดยที่ไม่เอาสิ่งตอบแทนแต่ก็มีกฎในสัญญาที่ห้ามละเมิดโดยเด็ดขาดแล้วพอใครก็ตามที่ละเมิดโมกุโระก็จะทำการลงโทษคนเหล่านั้นก่อนที่จะจากไปเหมือนกับละครคุณธรรมแต่ก็มีบางทีเหมือนกันที่โดเรมอนอ้วนนี่ไปสร้างความเดือดร้อนและเรื่องชิบหายให้กับคนอื่นแบบไม่มีเหตุผลเพื่อความสนุกสนานของตัวมันเองล้วนๆโดยลักษณะของโมกุโระในแทบทุกตอนมักจะมีรูปร่างเป็นชายอ้วนผิวซีดหูยานหน้าตาเหมือนหมาพิษบูอ้วนสวมหมวกพร้อมใส่สูทสีดำสนิทถือกระเป๋าเป้พนักงานที่มาพร้อมกับใบหน้ายิ้มอยู่ตลอดเวลาโดยที่พลังและความสามารถของโมกุโระไม่ได้ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนแต่มันดูจะมีร่างกายที่เหนือมนุษย์มีความสามารถในการปรากฏตัวในที่ที่ลูกค้าคาดไม่ถึงมีความสามารถในการเสกหรือนำของที่ต้องการมาได้ตลอดเวลารวมไปถึงการสร้างภาพลวงตาสร้างภาพหลอนตลอดไปจนถึงสร้างสถานการณ์ที่เลวร้ายให้กับเหล่าลูกค้าของมันได้พบเจอแต่โมกุโระก็มักไม่ค่อยใช้พลังเหนือธรรมชาติโดยที่ไม่จำเป็นโดยที่ส่วนใหญ่มันมักจะเข้าหาลูกค้าของมันโดยใช้เสน่ห์ของตัวเองอารมณ์ขันและความเชื่อใจในการเข้าผูกมิตรกับผู้คนก่อนที่มันจะพาไปปรับทุกข์ที่ป่าร้านประจำเพื่อให้เหล่าลูกค้าได้เล่าถึงปัญหาชีวิตก่อนที่มันจะยื่นข้อเสนอสุดพิเศษมาให้กับเหล่าลูกค้าเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาชีวิตส่วนมันก็จะคอยตามดูความวิบัติที่จะเกิดขึ้นกับเหล่าลูกค้าของมันโดยเป้าหมายส่วนใหญ่ของโมกุโระมักเป็นคนประเภทที่ขี้เหงาเครียดและกดดันจากการงานหรือสังคมที่ตัวเองใช้ชีวิตอยู่เช่นพวกพนักงานบริษัทที่มีปมในใจที่อยากค้างคาหรืออยากได้ทางลัดในชีวิตเพื่อประสบความสำเร็จแบบเร็วๆหรือบางทีเหตุผลของบางคนมันก็ดูปัญญาอ่อนเกินกว่าคนปกติจะคิดได้แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามโมกุโระก็จะเสนอทางออกให้พวกเขาเหล่านั้นแบบฟรีๆขอแค่มีกฎที่ต้องทำตามเพียงแค่ข้อเดียวเท่านั้นแต่ถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่ข้อเดียวลูกค้าส่วนใหญ่ของโมกุโระก็มักทำผิดกฎเนื่องจากความโลภในจิตใจของตัวเองโดยที่โมกุโระนั้นมักรู้เกือบทุกอย่างเกี่ยวกับนิสัยของตัวเหยื่อที่ตนให้ข้อเสนอรวมไปถึงความโลภที่คนพวกนี้ต้องการจะผิดข้อตกลงแต่ส่วนใหญ่โมกุโระก็มักเล่นไปตามน้ำของเหยื่อเพื่อให้คนพวกนี้ตายใจและสร้างความหายนะก่อนที่มันจะวกกลับเข้ามาหาตัวคนคนนั้นโดยที่การลงทันของโมกุโระมักไม่ได้เกิดขึ้นแบบตรงๆแต่จะเป็นไปตามสถานการณ์ของเหยื่อนั้นๆโดยเฉพาะตอนที่ความโลภเข้ากัดกินจิตใจจนทำให้ผลลัพธ์ได้สร้างความเลวร้ายลุกลามไปยันสร้างความหายนะให้กับตัวเหยื่อเองโดยผมขอยกตัวอย่างสักตอนหนึ่งที่มีไอ้จืดคนหนึ่งอยากจะจีบพนักงานสาวสุดสวยอย่างมาริจังที่อยู่ในบริษัทเดียวกันแต่ไม่ว่าจะทำยังไงไอ้จืดคนนี้ก็ชวนมาริจังไปเดทไม่ได้สักทีมีหนำซ้ำมันยังทำได้แค่แอบมองมาริจังตามไปเดทกับหนุ่มคนอื่นๆจนกระทั่งไปจัดหนักกันที่ห้องโดยที่มันทำได้แค่แอบมองอยู่อย่างช้ำใจนอกหน้าต่างและด้วยความช้ำใจไอ้จืดคนนี้ก็วิ่งหนีออกมาจนไม่ดูตาม้าตาเรือจนทำให้มันเกือบตกสะพานตาย
แต่เคราะห์ยังดีที่โมกุโระได้ช่วยมันไว้ทันก่อนที่ทั้งสองจะพากันไปปรับทุกข์ที่บาร์ร้านประจำโดยที่ไอ้จืดก็ได้บอกว่าตัวเองคงจะไม่มีหวังในเรื่องแบบนี้เพราะว่ามันจะต้องไปแข่งกับคนอื่นๆที่ตามจีบมาริจังอีก4 คนที่ทั้งมีเสน่ห์และความหน้าตาดีคนละแบบโดยที่ตัวเองไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลยโมกุโระเลยอาสาที่จะจัดการก้างขวางคอทั้งหมดให้ด้วยทั้งการใส่ร้ายใส่ความทำข่าวปลอมจัดฉากยิ่งกว่าพวกสแกมเมอร์เขมรจนกระทั่งไม่เหลือคู่แข่งมาขัดไอจืดได้อีกจนทำให้ในท้ายที่สุดไอจืดก็มาขอบคุณโมกุโระโดยที่โมกุโระก็ได้เตือนไอจืดไปว่าต่อจากนี้จะต้องใช้ชีวิตให้สมศักดิ์ศรีอย่างลูกผู้ชายเพื่อเป็นเกียรติแก่กับคู่แข่งอีก4 คนอย่าได้มีการนอกใจหรือการหนีไปหาใครอีกแต่ไม่รู้ว่าด้วยความเมาหรือความคึกไอ้จืดนี่ก็เลยเผลอคิดไปว่าพวกผู้หญิงพวกนี้ได้ง่ายๆเหมือนกันหมดมันเลยไปใส่ความจนได้สาวมาควงคนหนึ่งโดยที่ไม่รู้เลยว่าสมเด็จเตโชโมกุโระได้คอยดูมันอยู่ทำให้ท้ายที่สุดไอ้จืดนี่ก็ถูกลงโทษด้วยการที่โมกุโระนำหนุ่มที่โดนไอ้จืดแย่งแฟนมากลายมาเป็นกระเทยจับไอ้จืดนี่เติมเกย์หน้าห้องมาริจางแทนแต่ก็ใช่ว่าการเจอกับโมกุโระมักจะจบลงด้วยความหายนะเสมอไปถ้าคุณยังยึดมั่นกับความปรารถนาของคุณอยู่โดยที่ผมขอยกตัวอย่างอีกสักตอนหนึ่งที่มีเด็กชายหัวตูดคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านการ์ตูนตาหวานที่มีฉากพระเอกกำลังตัดรักจากนางเอกอยู่โดยที่ไอหัวตูดก็ได้เฝ้าฝันว่าตัวเองอาจจะได้เป็นอย่างนั้นบ้างกับไอดอลสาวที่มันรักสุดหัวใจอย่างซูซูโกะจังแต่ตัวเองก็คงไม่มีปัญญาทำอย่างนั้นทำให้โมกุโระเลยยื่นข้อเสนอให้กับไอเด็กนี่แต่มันก็ไม่ยอมรับข้อเสนอสักทีจนกระทั่งงานปาร์ตี้วันเกิดของดาวโรงเรียนได้ถูกจัดขึ้นและดาวคนนี้ก็ขอให้ไอเด็กหัวตูดไปด้วยโดยมีข้อแม้ว่าจะต้องชวนสาวมางานด้วยไอหัวตูดก็เลยหาทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้ชวนสาวสักคนมางานวันเกิดแต่สุดท้ายมันก็ถูกปฏิเสธแม้แต่กับสาวที่ขี้เหร่ที่สุดในชั้นก็ตามและด้วยความสิ้นหวังโมกุโระก็เลยยื่นมือเข้ามาช่วยพร้อมทั้งยื่นสร้อยคอวิเศษกับธนูกามเทพมาให้เหมือนกับแมวอ้วนสีฟ้าบางตัวที่แค่ยิงไปที่ภาพของสาวคนนั้นและเอาสร้อยคอไปให้อีกฝ่ายก็จะตกหลุมรักทันทีจนวันรุ่งขึ้นไอหัวตูดก็ได้เจอกับไอดอลสาวซูซูโกะจังที่มาถ่ายรายการแกล้งกันที่จะให้ไอดอลมาบอกรักกับคนธรรมดาแล้วก็จะมีทีมงานมาถือป้ายโดนหลอกทำให้ไอหัวตูดเลยได้โอกาสให้สร้อยคอวิเศษไว้กับซูซูโกะจังพร้อมทั้งชวนมางานปาร์ตี้วันเกิดทำให้จนแล้วจนรอดสุดท้ายหัวตูดคุงก็พาซูซูโกะจังมางานวันเกิดของดาวโรงเรียนได้จนเพื่อนคนอื่นๆต่างอิจฉาแต่ด้วยประสิทธิภาพที่มากเกินไปของสร้อยคอทำให้ซูซูโกะจังยอมทิ้งงานแสดงทั้งหมดมาเพื่ออยู่กับไอหัวตูดจนผู้จัดการตามมาขอร้องอ้อนวอนทั้งน้ำตาจนสถานการณ์ดูท่าจะไม่ดีท้ายที่สุดไอหนุ่มนี่ก็ยอมตัดใจและขอให้ซูซูโกะจังกลับไปเป็นไอดอลโดยที่บอกว่าความสวยและความสาวของเธอเป็นของแฟนคลับทุกคนแล้วก็ทำการบอกเลิกเธอตามบทละครในการ์ตูนตาหวานที่ไอหัวตูดนี่อ่านカジロウ行かないでカジロウカジロウさよならカジロウ私の青春ที่แม้จะไม่ได้ใจไอดอลสาวแต่เหล่านักเรียนหญิงในห้องก็ต่างพากันประทับใจฉากบอกลาของไอหัวตูดและพากันเข้ามารุมล้อมเหมือนพระเอกฮาเร็มแทนโดยที่โมกุโระทำได้แค่ยืนมองห่างๆก่อนที่จะเดินจากไปที่ถ้าคุณอยากดูตอนอื่นๆต่อสามารถดูได้ตามเพลย์ลิสต์ใน YouTube หรือช่อง YouTube ช่องนี้แบบ Official ได้เลยครับและจากเรื่องที่ผมยกตัวอย่างมานั้นน่าจะทำให้คุณเห็นถึงแพทเทิร์นในการ์ตูนเรื่องนี้ได้อย่างชัดเจนที่สุดคือโมกุโระเจอคนที่ลำบาก
โมกุโระยื่นมือช่วย เหล่าลูกค้าต่างดีใจกับข้อเสนอ เกิดสถานการณ์ที่ยากลำบากทำให้ต้องตัดสินใจว่าจะทำตามกฎต่อไป หรือเหลี่ยมข้อตกลง และจบลงด้วยการลงโทษหรือการสมปรารถนาแล้วตัดจบไปเป็นตอนๆเหมือนโดราเอมอนทำให้มันเกิดคำถามขึ้นมาในหัวสัก2 ข้อคือ แล้วโมกุโระมันทำไปทำไม หรือที่แท้จริงแล้วโมกุโระมันเป็นตัวอะไรกันล่ะ ซึ่งผมก็ไม่สามารถตอบได้แบบชัดๆเหมือนกันครับ ว่าตัวโมกุโระมันมีเป้าหมายหรือเหตุผลอะไรในการทดสอบมนุษย์แบบนี้เนื่องจากตัวตนจริงๆของโมกุโระมันก็ไม่ได้ถูกอธิบายไว้ชัดเจนว่าเป็นตัวอะไร แต่ถ้าดูจากการกระทำทั้งหมดในเรื่องของมัน รวมไปถึงพลังพิเศษและชื่อร้านที่โมกุโระชอบพาลูกค้าไปทำให้พอจะเดาได้ว่ามันมีความใกล้เคียงกับพวกปีศาจที่ชอบมาล่อลวงมนุษย์ให้ตกสู่ความสิ้นหวัง โดยมีข้อเสนอสุดหอมหวานเพื่อใช้ในการทำลายตัวคนคนนั้นเอง หรือบางทีโมกุโระในสายตาของอาจารย์คนเขียนอาจไม่ได้ถูกสื่อมาแค่ในรูปแบบของปีศาจที่ชอบเห็นมนุษย์ทรมานอย่างเดียว ในแง่หนึ่งมันอาจเป็นเหมือนกับผลกรรมที่เกิดขึ้นจากกิเลสของมนุษย์ที่ต้องเผชิญหน้ากับผลของความอยากได้และการตัดสินใจของตัวเองที่จะนำพาไปสู่ผลร้ายหรือผลดีก็ได้ ตามความหมายของชื่อโมกุโระฟุกุโซที่ถูกออกแบบมาให้ดูขัดแย้งในตัวของมันเองที่โมกุโระมาจากการรวมคำของคำว่าโมหมายถึงการสูญเสียและการไว้ทุกข์ส่วนกุโระหรือคุโระสามารถสื่อถึงความมืดสีดำและความตายแต่กลับถูกนำมาฟิวชั่นกับตัวอักษรฟุกุที่หมายถึงความเจริญและโซที่หมายถึงการเกิดรวมไปถึงลักษณะของโมกุโระเองก็อาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทพฟุกุโรคุจูหนึ่งในเทพเจ้าโชคลาภของประเทศญี่ปุ่นที่อยู่ในฐานะของผู้ให้ความสุขและโชคลาภเหมือนกันแต่ต่างกันตรงที่โมกุโระมันจะไม่ให้แค่โชคลาภอย่างเดียวถ้าคนคนนั้นทำผิดกฎหรือเกิดความโลภโมกุโระก็พร้อมที่จะให้ภัยพิบัติที่สะสมตามมาเช่นกันแล้วคุณล่ะครับอยากให้พนักงานหน้ายิ้มคนนี้ไปช่วยคุณหรือเปล่า